กบรรยากาศก็จะคอยบอกว่าโอเค2 เพลงแล้วนะทุกคนเข้าแถวเรียบร้อยทุกอย่างวันนี้วันสุดท้ายนะคะที่ครูทำหน้าที่ครูอยู่ที่โรงเรียนวัดหน้าแต่ว่าถ้านักเรียนเจอครูที่ไหนในตลาดครูก็อยากจะซื้อของอะไรก็สวัสดีทักทายครูได้นะคะถึงจะไปอยู่ที่อื่นก็ยังเป็นครูของนักเรียนครูมาอยู่ที่โรงเรียนวัดหน้าเนี่ยจะ10 ปีแล้วเนาะสอนนักเรียนชั้นป .1 ก็ผ่านไป10 รุ่นอยู่ในโรงเรียน6 รุ่นจบไปแล้ว4 รุ่นทุกปีก็จะมองเห็นนักเรียนชั้นป .6 จบการศึกษาชั้นป .6 แล้วก็เดินออกจากรั้ววัดหน้าไปสู่สถานศึกษาใหม่วันนี้นะคะครูก็เข้ามาที่ป .6 เป็นครูอยู่วัดหน้าเดินออกวันนี้ก็เดินออกจากวัดหน้าไปสู่สถานศึกษาใหม่ในตำแหน่งใหม่วงจรชีวิตของการรับราชการก็จะเป็นแบบนี้มีบางท่านอาจจะย้ายกลับบ้านคือบางท่านย้ายกลับบ้านมาสอนแล้วถึงเวลาต้องย้ายกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวบางท่านสอนจนครบอายุ60ก็เกษียณอายุราชการไปอยู่บ้านพักผ่อนก็เหมือนกันนะคะครูเคยมองนักเรียนเดินออกจากรั้ววัดหน้าไปสู่รั้วโรงเรียนมัธยมวันนี้ครูก็เดินออกจากรั้ววัดหน้าจากครูไปสู่ผู้บริหารแหมวันนี้ดีใจมากเลยนักเรียนทุกคนฟังแล้วก็เงียบครูถึงแม้นักเรียนบางคนบอกว่าดุแต่ใจจริงแล้วครูเนี่ยไม่ได้ควรดุนะเสียงดังถ้าเห็นมันนิดหน่อยครูก็จะดุและก็เสียงดังสิ่งที่ดุสิ่งที่สะเทือนก็อยากให้นักเรียนทุกคนเป็นเด็กดีอยู่ในกรอบในระเบียบวันนี้ถึงแม้ว่าจะไปเป็นครูไปเป็นผู้บริหารที่โรงเรียนอื่นแต่ว่าก็ยังเป็นครูของนักเรียนทุกคนนะคะเจอกันทักทายกันถ้าบอกครูจำไม่ได้ถ้าเกิดว่าไม่ครูสอนมานะครูจะจำได้จบไปแล้วก็จำหน้าได้อาจจะจำไม่ได้แนะนำตัวก็ได้สวัสดีครับคุณลูกจำผมได้ไหมสวัสดีครับคุณลูกจำผมได้ไหมสุดท้ายนะคะนักเรียนเมื่อกี้นี้สภานักเรียนอวยพรครูแล้วครูก็จะอวยพรนักเรียนว่าขอให้นักเรียนทุกคนนะคะตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนวันนี้เพื่ออนาคตของเราในวันข้างหน้าเป็นเด็กดีของพ่อแม่ครูแค่นี้นะคะนักเรียนทุกคนก็จะประสบผลสำเร็จในชีวิตได้ตั้งใจเรียนอย่างเดียวไม่ท่องไว้นะคะสิ่งที่ฝากครูอยากให้ทุกคนตั้งใจเรียนอีกอย่างนึงใจเนี่ยตั้งใจฟังครูว่าก็สุดท้ายเลยนะคะขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนมีสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีของพ่อกับแม่แล้วก็ผู้ปกครองนะ